ท่านผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงประเพณีบุญบั้งไฟนั้นถือว่าเป็นสินค้าทางการท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคอีสานเลยนะคะแต่ขณะเดียวกันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการคมนาคมทางอากาศด้วยนะคะแล้วเรื่องนี้จะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะในช่วงประเพณีบุญบั้งไฟของภาคตะวันออกเฉียงเหนือสถิติปี 2560 มีการแจ้งการจุดบั้งไฟมากถึง 19,520 บั้งและมีนักบินพบเห็นบั้งไฟขณะทำการบินมากกว่า 50 ครั้งซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อการคมนาคมทางอากาศได้โครงการเครื่องมือภูมิสารสนเทศเพื่อความปลอดภัยในการเดินอากาศสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือสทอพ.จึงพัฒนาระบบเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการปล่อยบั้งไฟโดยการใช้แอปพลิเคชันบำเพ็ญช่วยวางแผนควบคุมการปล่อยบั้งไฟซึ่งระบบนี้สามารถทราบถึงกิจกรรมประเภทของวัตถุเส้นผ่านศูนย์กลางน้ำหนักและจำนวนของวัตถุที่ต้องการจะปล่อยสู่น่านฟ้านำไปสู่การวิเคราะห์และประเมินด้านความปลอดภัยและการออกใบอนุญาตในการดำเนินกิจกรรมทางกรมการปกครองหรือในอำเภอก็จะรู้เลยว่าปัจจุบันนั้นเนี่ยวันนี้จะมีการจุดที่ไหนบ้างทางสนามบินก็จะรู้เลยว่าจุดที่ไหนเวลาเท่าไหร่แล้วจะพอจะจุดมันจะไป alert ที่สนามบินสนามบินก็จะควบคุมการจราจรทางอากาศได้ว่าไม่ให้เครื่องบินในละแวกนั้นระบบบำเพ็ญเนี่ยนะผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นตัวอย่างของการใช้ Big Data นะครับในการทำงานร่วมกันข้อมูลจากหลายๆหน่วยงานเอามาใช้ในการจัดการระบบบำเพ็ญเนี่ยนะเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบในตัวเองนะครับไม่ใช่แค่มีเพื่อการขออนุญาตนะแต่ประชาชนทั่วไปที่อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวอยากจะรู้ว่าวันนี้บั้งไฟยิงที่ไหนเวลาเท่าไหร่เข้าไปดูนี่ได้ด้วยนะครับเพื่อจะไปชมกันอย่างใกล้ชิดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรนะครับเป็นงานที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นงานหนึ่งเดียวของประเทศไทยเป็นงานเฟสติวัลที่1 ใน 5ของนักท่องเที่ยวของโลกนะอยากมาเที่ยวชมนะครับนอกจากนี้ประชาชนสามารถยื่นและติดตามการขออนุญาตยิงบั้งไฟผ่านแอปพลิเคชันโดยไม่ต้องกรอกเอกสารสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store บนระบบ Android ได้แล้ววันนี้แม่ทันสมัยขึ้นนะทันสมัยมากบั้งไฟเดี๋ยวนี้มีแอปแล้วนะคะต้องไปโหลดแล้วบำเพ็ญใช่ไหมใช่ค่ะบำเพ็ญชื่อเพราะด้วยนะเรียกว่าเข้ากันกับบั้งไฟว่าที่ไหนจุดนะฮะคือปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดบ่อยเพราะว่าบั้งไฟกับสนามบินเนี่ยมันไม่ค่อยถูกกันใช่ค่ะแต่ว่าเป็นประเพณีสำคัญไงคะพี่เอกขาของแต่ละจังหวัดเลยนะบ้านเราก็หวังว่าเดี๋ยวต่อไปอาจจะพัฒนาขยายต่อไปถึงอะไรโคมยี่เป่งที่เชียงใหม่ที่ชอบปล่อยกันถ้ามีแอปก็ดีนะคะพี่เอกขาเวลาบั้งไฟมาแถวนี้เวลาอยากกลับบ้านทำไมติดรถกลับไปด้วยระวังนะจะไปไม่ถึงตกอยู่แถวไหนค่ะก็เป็นแอปที่ดีเลยนะคะดูข่าวแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่องมติชนทีวีนะครับทางปุ่มสีแดงด้านล่างนี่แหละครับแล้วพบกันในข่าวสดข่าวเด่นประเด็นฮอตครับ